เดี๋ยวมาสนุกเพื่อนเราขึ้นกี่โมงนะครับฮะ9 โมงเช้าครับ9 โมงเช้าจะถึงนู่นตีไหนครับตี 5ของเมื่อวาน อันนี้เราไปประเทศไหนประเทศหาดใหญ่หาดใหญ่อะไรครับไก่ทอดไปหาดใหญ่กลับมาลืมซื้อไก่ทอดมันก็เลยซื้อไก่ทอดบางแสนมาให้ลืมอันนี้กำลังโหลดของครับเครื่องดนตรีนะครับมันอยู่ช่องคุณได้เลยจะยืนได้ไหมเริ่มดื่มที่ได้ยืนเนี่ยได้ยืนมันไม่ว่าขึ้นรถไปแต่คนแต่มินเพราะเนี่ยต้นกระถิ่นต้นมุกอาหารคอนแก่นเนี่ยนี่คือของที่โหลดมาแล้วนะครับใช้ทั้งหมดประมาณนี้จริงมันจะมีเยอะกว่านี้แต่ว่าเอาไปเท่าที่จำเป็นผมก็เอาไปแค่กันอย่างขาสแนนนะครับขาตั้งไม่ได้เอาไปประมาณนี้เก้าอี้ก็ไม่ได้ไปนั่งไหนพวกวะPlease watch your step. เริ่มต้นทางเลื่อนโปรดระวังเสียยานท่านดัดแปลงนะ1,000เขาตรวจมาแล้วได้รู้ไหมนะอันนี้เป็นวิดีโอช่างที่นั่งรอยับเราขึ้นของอะไรครับชานตัวเปิดซีนีมาก่อสร้าง